วัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube มาดูรถเกี่ยวโดยปากเหนียวไทยเสงครับวางเป็น JO8C ตัวเดือน10 HD ครับตัวนี้JO8C ใส่ J2 ครับยกเครื่องมาวางใหม่เลยเป็นไทยเสียงรุ่นเก่านะแต่เขาทำตู้ทำอะไรใหม่แล้วกลายพันธุ์หมดแล้วขอ15ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะได้ต่อเป็นนาปีเต็มๆแล้วไทยสิงห์กลายพันธุ์มาแล้วเมื่อก่อนมันเป็นรถกระสอบนะแต่ตอนนี้เขาไปใส่อุ้มแล้วจัดทรงได้สวยครับนี่สวยอยู่พอดีกระทัดรัดดีลุยปลาสโนเสียงเทอร์โบสุดยอดเลย JO8C เทอร์โบนะเป็น J2 235 แรงทำตูดใหม่ทำชุดบัลลังก์ใหม่หมดแล้วดูเอาพี่น้องวิธีเกี่ยวนะเปิดหัวงานเสร็จแล้วคอยจวดให้ดูแล้วประสบการณ์มากกว่า10 ปีครับคนขับดิ10 กว่าปี20 ปีแล้วอยู่กับรถเสียเหมียวหน้าแรงก็ขับแมคโครหน้าเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าว พอถึงฤดูไถนาเขาก็ไถนาครับ
นิวฮอลแลนด์ ES90 ทีมงานนี้ครบครับบริการรถดำรถอะไรบริการหมดโอ้วิ่งนี้นี่ประมาณไร่กว่าๆเกี่ยวไม่ถึง20นาทีนะทุกคนประมาณไร่อยู่หรอกไร่กว่าๆไม่ถึง10นาทีนะเพราะว่าคนขับเขาเข้าใจงานแล้วคนขับประสบการณ์เยอะครับคนขับอารมณ์ดีครับคนขับอารมณ์ดีเดี๋ยวจวดให้ดูไม่ถึง10นาทีครับดูกันแบบยาวๆน่าจะมีหนูนะนี่แปลงนี้ท่านผู้ชมนี่คนขับเขาคล่องตัววิ่งนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกจะหมดแล้ว2-3 รอบจวดแล้วรถดีดูตะแกเข้ามาแล้วหนูตะแกเข้ามาแล้วอีก2 รอบจะเสร็จแล้วทุกคนฮะใช้รถไถเขาจะเสร็จแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ